เที่ยวแพร่นะครับมีสตอรี่อีกเยอะเลยเกี่ยวกับการกบฏนะครับอยากมาขึ้นรถรางอ่ะมาถึงก็เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะนี่นะครับคุ้มเจ้าหลวงไม่น่ากลัวมันน่ากลัวกว่าที่คิดไม่มีใครมาเลยกันเธอแก้บ่ได้เขาบอกเพิ่งเปิดแล้วหรอฟรีนิปโป้นี่มีมาตั้งแต่นานแล้วนะตัวบ่เล่าอันนี้นี่พังครอบครัวอันที่3เจ้าเวียงชื่นนี่คือมีโรงแรมนี่เช็คอินบ่าย2นั้นไปไหนดีเนี่ยต้องเล่าว่ากบฏเงี้ยวคำว่าเงี้ยวนี่ก็คือเล่าปูไก่มากเลยอ่ะโอ้ยร้อนเมนติคือไปเลยสวัสดีจากในเวียงจังหวัดแพร่นะครับวันนี้มาเที่ยวจังหวัดแพร่หลายคนนี่น่าจะทายได้แล้วว่าเป็นคนแพร่นะครับเพราะว่าจากสำเนียงในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับมีคนเดาได้ด้วยว่ามาจากแพร่ดังนั้นวันนี้พามาเที่ยวแพร่นะครับเพราะว่ามันเงียบ และยังไม่มีทริปไปไหนเพราะว่าช่วงนี้แบบฝนมันตกอ่ะเลยไม่รู้จะไปไหนนะครับแต่ว่าปัญหาคือไม่มีเพื่อนเลยประเด็นดังนั้นวันนี้ทริปเที่ยวแพร่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นมาเดินคนเดียวอ่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในเวียงนะครับจังหวัดแพร่คำว่าในเวียงนี่คำจำกัดความก็คือเป็นเมืองที่มีกำแพงเมืองนะครับดังนั้นจังหวัดแพร่นี่มีกำแพงเมืองล้อมรอบนะครับถึงเรียกว่าส่วนนี้เป็นในเวียงนี่เป็นถนนเหมือนเป็นถนนหลักอ่ะตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่เป็นโรงเรียนหญิงประจำจังหวัดอะไรประมาณนี้ก็มีนักเรียนชายอยู่นะแต่นักเรียนชายก็จะเป็นแบบส่วนน้อยอ่ะแต่ว่านักเรียนหญิงเนี่ยก็จะเยอะหน่อยสตาร์ทที่แรกนะครับคุ้มเจ้าหลวงคุ้มเจ้าหลวงก็คือคำว่าคุ้มเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าหลวงต้องบอกว่าเมืองแพร่สมัยก่อนเนี่ยมีเหมือนประมาณฟิลเจ้าเมืองอ่ะในแต่ละเมืองภาคเหนือเขาก็จะมีเจ้าเมืองนะครับเขาจะเรียกว่าเจ้าหลวงถ้าเป็นสยามมองมาก็จะเป็นแนวเจ้าเมืองประเทศสลาดแต่ว่าถ้าในภาคเหนือเนี่ยในล้านนาเนี่ยเขาก็จะนับว่าเป็นเหมือนเป็นคิงอะครับองค์นี้ก็คือเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์นะครับเป็นเจ้าหลวงองค์สุดท้ายของเมืองแพร่มีสตอรี่อีกเยอะเลยเกี่ยวกับการกบฏนะครับเป็นเจ้าหลวงที่อยู่ในยุคที่มีการมันเกี่ยวข้องกับเรื่องกบฏเงี้ยวครับแล้วสุดท้ายก็ถูกปลดออกไปแต่ว่าทำไมถึงมีรูปตรงนี้ทำไมถึงมีรูปปั้นตรงนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็นหนึ่งในพลวัตของประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์มันยังไม่จบจากกบฏจนกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในจังหวัดได้อย่างเงี้ยครับเพราะประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากประวัติศาสตร์สยามนำมาสู่ยุคประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับซึ่งก็มีการรื้อฟื้นขึ้นมาจากตรงนี้นะครับก็เจ้าหลวงเนี่ยรูปปั้นเนี่ยก็ได้รับการผลักดันให้สร้างขึ้นน่าจะโดยครอบครัวแหละโดยครอบครัวของเจ้าหลวงแล้วก็มีการแก้ไขประวัติศาสตร์บลาบลานู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าที่เรามาวันนี้เนี่ยอยากมาขึ้นรถรางอ่ะก็มีรถรางนะครับแต่ว่าขึ้นตรงไหนก่อนไม่มีคนเลยเนี่ยประเด็นหาก่อนเด้อมันมีขึ้นรถรางก็ครับรถรางมี10 โมงครับครับจองหรือว่าคนเดียวครับแล้วก็แค่กันครับผมหรอลงจื่อไว้ก่อนได้ก่อนมันจะมีคนอื่นมาก่อนก็แน่ใจครับผมก็ไม่แน่ใจนะมันมีรอบ10 โมงครับรอบบ่าย2ครับก็อาจจะบ่ได้มันก่อนมันก็จำกัดกว่าต้อง5 ท่านขึ้นครับผมโอเคครับกระตับนั่นเดี๋ยวสัก10 โมงมาถามถ้ามีคน OMG มาถึงก็เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะคือตอนแรกนึกว่าจะมีรถรางไปอ่ะนะแต่ว่า ไม่มีคนนี่แหละคือผลของการมาเที่ยวคนเดียวนะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยสรุปรถรางไปไม่ได้นะครับต้องรอเดี๋ยวสัก10 โมงมาถามอีกรอบนึงแต่อาจจะไม่ได้ไปอ่ะพักความนอยก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงคุ้มเจ้าหลวงนะครับคุ้มเจ้าหลวงก็คือลืมเล่าเลยอ่ะคุ้มเจ้าหลวงเดี๋ยวเรามาโชว์คุ้มเจ้าหลวงก่อนนี่นะครับคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบนี่เขาเรียกว่าเรือนขนมปังขิงนะครับขนมปังขิงคืออะไรให้นึกถึงภาพขนมปังขิงอ่ะเขาจะมีเป็นเอาน้ำตาลวาดเป็นรอบๆขนมปังใช่ไหมครับก็จะมีนี่เห็นไหมตรงเนี้ยเขาก็จะทำเป็นแบบกรอบเนี่ยกรอบไม้ฉลุเนี่ยเห็นไหมเรือนที่มีกรอบไม้ฉลุอะไรแบบเนี้ยเหมือนเราเอาเป็นน้ำตาลมาแต้มเห็นไหมเขาก็จะเรียกเรือนแนวนี้ว่าเรือนขนมปังขิงนะครับแต่ว่าด้วยทรงอาคารก็จะมีลักษณะต่างๆกันนะก็แล้วแต่ละที่จะสร้างแต่ว่าถ้ามีไม้ฉลุที่เป็นกรอบแบบเนี้ยก็จะเรียกว่าเรือนขนมปังขิงนะครับแต่ว่านี่เป็นอาคารแบบอาคารทรงผสมนะครับจะเห็นข้างล่างไหมข้างล่างเป็นปูนนะทรงโคโลเนียลแต่ว่ามีการปรับให้เข้ากับภูมิภาคตรงนี้ก็คือมีหน้าต่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมจะว่าตายแดดแรงมาก
ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงข้างล่างก่อนดีกว่าพาไปดูหลายคนจะเรียกว่าตรงนี้เป็นเหมือนประมาณคุกใต้ดินนะครับแต่ว่าจากที่ไปหาข้อมูลมามันไม่ใช่นะครับเมื่อก่อนนี่จะมีแปะป้ายอะไรไหมให้แบบถอยหลังเข้าอะไรประมาณนี้เป็นเหมือนเขาเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นคุกกันนะครับอุ้ยแอบน่ากลัวเธอ เนี่ยเพราะว่ามันมีการจัดแสดงตรงเนี้ยเห็นไหมประมาณว่าการทำโทษอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวให้ดูที่ไปหาข้อมูลมาคือมันมีแนวคิดที่ว่าจะเอาคุ้มเจ้าหลวงเนี่ยมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็เลยให้อะไรพวกนี้มาจัดแสดงนะครับและสภาพมันเหมือนไงฟิลมันเหมือนคุกไงเธอเขาก็เลยแบบคิดว่าข้างล่างเนี่ยเป็นคุกอุ้ยแต่มันน่ากลัวมากเลยนะเธอเดี๋ยวเรามาห้องกลางนะครับห้องกลางนี่จะเป็นห้องที่มืดที่สุดนะครับเพราะอยู่ส่วนกลางแล้วไม่มีแสงเข้าเลยไม่น่ากลัวมากมันน่ากลัวกว่าที่คิดแต่มันก็ทะลุมาอีกฝั่งนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็คือใต้ถุนน่ะคุ้มเจ้าหลวงเนี่ยจะไม่มีเสาเข็มนะครับไม่ได้ฝังเสาเข็มข้างล่างจะเป็นไม้ซุงนะเขาปักลงไปเป็นฐานแล้วเนี่ยส่วนอาคารนี่ก็จะมีไม้ดูความหนาไม้ดิโหแต่ให้ดูบรรยากาศโอ้โหนี่ก็จะมีเก็บของนี่นะครับเครื่องพิมพ์ดีดตรงนี้มันน้ำท่วมแน่เลยอ่ะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเที่ยวเนี่ยประมาณเดือน2 เดือนนี่คือน้ำท่วมแพร่นะครับดังนั้นเนี่ยน้ำน่าจะเข้ามาตรงเนี้ยอันนี้ห้องกลางนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้เห็นคือน้ำก็น่าจะเข้ามาท่วมแหละโอ้โหโหดมากเธอเนี่ยก็ไปเป็นลักษณะช่องอ่ะมันมีเป็นช่องแบบนี้เห็นไหมช่องแล้วก็ซี่กงเหมือนว่าซี่กงนี่จะมีมาตั้งแต่ตอนสร้างนะครับว่าให้กันขโมยอะไรประมาณนี้ส่วนอิฐพวกนี้เหมือนจะเอามาทำทีหลังนะครับเสริมมาทีหลังมันเลยทำให้มันสูงขนาดนี้แต่ว่านี่เห็นไหมมีโคลนมีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นน้ำท่วมของล่าสุดนะครับป่ะออกกันเถอะหรือว่าไปดูต่อนี่เห็นไหมก็จะมีห้องอะไรประมาณนี้ครับน่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับไม่น่าจะใช่คุกที่บอกว่าไม่น่าจะใช่คุกเพราะว่าคุ้มเจ้าหลวงในสมัยที่เจ้าหลวงยังอยู่เนี่ยฟังก์ชันของคุ้มเจ้าหลวงเนี่ยคือเป็นบ้านนะครับดังนั้นคงไม่มีใครเอานักโทษอะไรมาขังไว้ที่บ้านให้มาฉี่มาถ่ายอะไรที่บ้านนะครับมันคงเหม็นมากนะคงอยู่ไม่ได้มาเริ่มตรงทางเข้านะครับขึ้นมาตรงทางเข้ากลางนะครับขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยนี่มาถึงก็ดีเลยแผนที่เมืองแพร่นะครับแผนผังเมืองเก่าอย่างนี้ดีกว่าที่บอกว่าตรงนี้คือในเวียงก็คือเนี่ยครับนิยามของคำว่าเวียงก็คือมีกำแพงล้อมรอบเห็นไหมเป็นเมืองที่สร้างขึ้นโดยมีการวางแผนนี้ดีกว่าคือมีการแพลนกำแพงเมืองแล้วก็มีการวางผังเมืองให้เป็นรูปหอยสังนะถ้าจำไม่ผิดนี่เราอยู่ตรงนี้ชี้เห็นไหมคุ้มเจ้าหลวงอยู่ตรงนี้นะครับก็มีโรงเรียนนารีรัตน์เนี่ยเป็นวัดอะไรต่างๆนี่ก็แบบจำลองนะครับคุ้มเจ้าหลวงเห็นไหมจะเป็นทรงอาคารเนี่ยดูข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมเป็นทรงอาคารเนี่ยจะเป็นแบบฝรั่งนะเป็นถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นแนวเขาเรียกว่าแนววิกตอเรียนนะครับแต่ว่าผสมกับช่างพื้นถิ่นนะนี่เห็นไหมก็จะทำเป็นประตูเยอะๆเพราะว่าแถวนี้สภาพภูมิอากาศแถวนี้มันคงสร้างเป็นตึกอย่างนั้นไม่ได้นะมันร้อนก็จะมีประตูหน้าต่างเยอะๆนะครับหลังคาแบบนี้เรียกว่าหลังคาแบบปั้นหยานะครับก็คือลงมาทั้ง4ด้านแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีแบบประมาณว่าเป็นมุกยื่นออกมานะครับไว้รับแขกข้างหน้าอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วเหมือนสมัยก่อนนี่มันจะมีบันไดลงมาจาก2ฝั่งข้างหน้านะครับเดี๋ยวมันจะมีรูปให้เห็นนี่ไงอันนี้สมัยเก่านะครับจะมีบันไดลงมาเห็นไหมลงมาจากข้างบนแต่เหมือนว่ามันจะมีรอบหนึ่งที่ไฟไหม้อ่ะก็เลยเกลไปตอนนั้นเขาก็จัดแสดงได้ดีนะแบบมีการปรับปรุงอ่ะเพราะว่านี่เอาจริงต้องบอกว่าไม่ได้มานานมากเธอน้อยมากเลยอ่ะใครบอกเที่ยวคนเดียวจอยคือพูดก็พูดเพื่อนคนเดียวยังหายากเลยเพื่อน5 คนเอามาจากไหนห้องนี้นะครับก็จะเป็นแบบของที่แบบชาวบ้านบริจาคมาอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากที่ถูกยึดบ้านนี้ถูกยึดเป็นของทางการนะครับหลังเหตุการณ์กบฏเงี้ยวข้าวของอะไรก็น่าจะไปหมดอ่ะ
หรือว่าอาจจะอยู่กับญาติอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นของพวกนี้ในห้องนี้นะครับก็จะมาจากการบริจาคเห็นไหมตู้นี้เขียนว่าบริจาคโดยอ๋ออันนี้อันนี้เห็นเป็นอะไรเหมือนปืนใช่ไหมไม่ใช่นะแต่ว่าเหมือนเป็นกระบอกสูบน้ำนะครับไว้ดับไฟแต่ทำมาจากเหล็กอะนึกภาพเวลาเราเล่นสงกรานต์นะเห็นไหมดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ฉีดไปนี่ก็จะเป็นเงินนะครับเงินเก่าๆอ่ะตู้นี้ด้วยความที่แพร่นะเป็นเมืองไม้เพราะว่ามีทรัพยากรไม้สักอะไรเยอะนะครับก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับทำไม้เนี่ยเยอะเนี่ยเห็นไหมอะไรต่างๆเพราะว่าไม่รู้ห้องนี้มีไฮไลท์สำคัญนะครับซึ่งใครมาเขาก็จะต้องมาตรงเนี้ยมาชี้ตรงเนี้ยอุ้ยไม่กล้าเดินแรงเหมือนเป็นบ้านไม้เพราะห้องนี้มันเป็นตู้กระจกอะเนาะอุ้ยกระจกมันสั่นนะตัวโอเคตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นไม้แต่ว่ามีเนี่ยอุ้ยแก้บ่ได้อุ้ยขับบนเครื่องเปิดแล้วหรอนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาดูก็คือตรงพื้นเนี่ยเขาก็จะมีเจาะช่องนะครับแต่ว่านี่เปิดไม่ได้อ่ะเสียหน้ามากเลยเนี่ยเขาก็จะมีเจาะช่องนะครับนี่เป็นช่องลงไปข้างล่างห้องเมื่อกี้อ่ะห้องข้างล่างที่มาแรกๆนะครับเขาเล่าว่าตรงนี้จะเป็นช่องให้นักโทษเพราะว่าข้างล่างเขายังเชื่อว่าเป็นที่ที่ขังนักโทษนะครับแต่ว่าหลังๆมาก็มีคนมาดีเฟนว่าไม่ใช่หรอกอาจจะเป็นช่องเอาไว้ดูของข้างล่างดูคนรับใช้ที่ทำงานข้างล่างอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะเจาะมาในช่วงหลังจากเหตุการณ์กบฏเงียวเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์กบฏเงียวเนี่ยตรงนี้โดนยึดไปเป็นของราชการใช่ไหมครับก็อาจจะมีเอาเงี้ยวมาขังมาคุมขังนี่ไว้นี่นะครับอาจจะสักพักแหละแต่ไม่นานหรอกเพราะว่าคุกเขามีคุกส่วนกลางอยู่นะครับอาจจะใช้ในช่วงนั้นแต่ว่าคงไม่ได้ใช้ในช่วงที่เจ้าหลวงอยู่หรอกเพราะว่ามันเป็นบ้านต้องบอกว่ามันเป็นบ้านนะครับนี่ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับการทำไม้แหละสมัยก่อนเพราะว่าที่เนี่ยมีทรัพยากรไม้เยอะแล้วก็มีการทำอุตสาหกรรมค้าไม้นะครับดูรูปต่างๆเนี่ยก็จะมีการขนไม้เขาตัดไม้แล้วเขาขนยังไงนี่เขาก็ขนไปลงน้ำใช่ไหมแล้วก็ให้มันไหลไปตามแม่น้ำนี่นะครับนี่คือแม่น้ำยมเมื่อก่อนนะครับให้มันไหลไปตามน้ำเอาไปขายที่ต่างเมืองนะเหมือนมีเล่าว่าแบบถ้าใครมาเล่นแถวเนี้ยตกลงไปนี่ขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันแน่นไงตกลงไประหว่างไม้มันจะเต็มแผ่ไปเต็มแม่น้ำไม่เลยนี่คือการขนไม้ไปขายนะครับกองยาวเกี่ยวกับไทยใหญ่หรือเปล่าไม่มีคำอธิบายแล้วก็นี่นะครับตาช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาสินค้าใช่ไหมมาแขวนเนี่ยอันนี้ตะขอนี่อาจจะเป็นเนื้อหรือเป็นผักอะไรเงี้ยแล้วก็มาขยับนี่ไปมาให้มันบาลานซ์เขาก็จะมากะเกณฑ์ว่าตรงนี้น้ำหนักเท่าไหร่เงี้ยนี่อันนี้ก็อาจจะเป็นสินค้าอื่นไงมีเป็นถาดไว้ให้อันนี้เพิ่งรู้คือแต่ละประตูแต่ละหน้าต่างเนี่ยนะครับจะมีชื่อประตูนี่ชื่อประตูตองคำใต้เมื่อเดินผ่านจะพบกับชัยชนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเขินใช่ไหมทำมาจากไม้ไผ่นะครับแล้วก็ลงรักคือมันเหมือนประมาณว่าเป็นเทคโนโลยีในการทำภาชนะนะครับเครื่องเขินนี่ก็จะดังมาจากกลุ่มไทยเขินนะครับซึ่งมาจากเชียงตุงนั่นแหละเครื่องเขินแต่ตอนนั้นเราไปเชียงตุงเราไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไปห้องกลางนะครับก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับรองเหมือนเป็นประมาณห้องรับรองนะครับเวลามากินข้าวเนี่ยโต๊ะดูโต๊ะดีๆเนาะโต๊ะนี้สามารถขยายแล้วก็หดได้นะครับถ้าเราอยากขยายเราก็เอานี่มาเพิ่มเนี่ยเห็นสลักตรงนี้ไหมครับนี่ก็คือส่วนกลางเนี่ยเอาออกได้หรือเอามาเพิ่มได้ก็คือสามารถขยายความยาวโต๊ะได้นะครับแล้วก็มีลายฉลุข้างบนนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่านี่เหมือนว่าจะเป็นลายฉลุตั้งแต่เดิมเป็นของเดิมนะครับที่ต้องมีตรงนี้ที่หลอดไฟเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้เป็นตะเกียงมันเป็นตะเกียงนี่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตะเกียงใช่ไหมมันก็จะมีควันไฟอะไรขึ้นบนเพดานนั้นเลยต้องมีตัวลายฉลุเนี่ยมาไว้ตรงตะเกียงนะครับเพื่อว่าถ้ามันเป็นควันดำขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็สามารถเปลี่ยนได้ข้อสังเกตอีกอย่างนะครับของคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะครับก็จะไม่มีเสาเห็นไหมเดินเข้ามานี่ไม่มีเสาเลยเพราะเขาใช้อันนี้เป็นเสาใช้กำแพงเป็นเสาใช้กำแพงรับน้ำหนักนี้ดีกว่า
น้ำหนักก็จะถ่ายลงตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นไม้ใช่ไหมไม้ขัดข้างล่างบ้านนี้ถ้าจำไม่ผิดนะสร้างโดยช่างชาวจีนนะครับดังนั้นก็จะมีอาจจะมีแทรกอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับจีนตรงห้องนี้ก็จะเป็นรูปของเจ้าหลวงพิริยาเทพวงศ์นะครับคนเดียวกับรูปปั้นข้างนอกนะครับเจ้าหลวงองค์สุดท้ายของเมืองแพร่พระยาพิริยะวิชัยอุดรวิสัยผิบภารเดชสยามมิตรสุจริตภักดี ไปดูคลิปเกี่ยวกับกบฏเมืองแพร่แล้วเขามีประมาณว่าตั้งข้อสังเกตว่าในชื่อของเจ้าหลวงเนี่ยมีคำว่าภักดี ถ้าชื่อที่สยามเนี่ยมีคำว่าภักดีใส่เข้าไปเนี่ยหมายความว่าสยามไม่ต้องการให้คนคนนี้มาภักดีกับสยาม หมายถึงว่ามีการระแวงสงสัยอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าเมืองแพร่เนี่ยไม่ได้มีสายสัมพันธ์ทางครอบครัวหมายถึงว่าไม่ได้มีพระสนมของสยามเนี่ยจากเมืองแพร่อะไรประมาณนี้นะอย่างเชียงใหม่น่านเนี้ยก็มีส่ง princess ไปแต่งงานด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าของเมืองแพร่นี่ไม่มีนะครับส่วนนี่ก็เป็นชายาของเจ้าเมืองแพร่นะครับเห็นไหมเนี่ยถ่ายยังไงเนี่ยเจ้าแม่บัวไหลนะครับเป็นภรรยาคนที่สองนะเนี่ยเป็นคนที่ถูกคุมตัวถูกสยามคุมตัวไปอยู่ที่วังของกรมพระยาดำรงนะครับหลังภายหลังเหตุการณ์กบฏเงี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปดูนี่กันมีคนมาหรอสามารถไปได้ก่อนแอบดูเด้อน้อยไม่มีใครมาเลยกันเธอคือตอนแรกแพลนว่าจะไปนั่งรถเที่ยวเมืองแพร่ไงเก๋ๆไงแต่ว่าโดนเซอร์ไพรส์กับห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องแบบกินข้าวในบ้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะอีกละถ้าจำไม่ผิดอีกละนี่เขาบรรยายตามรูปเนาะนี่เป็นวิถีชีวิตของชาวล้านนาเรานะคะซึ่งอาจจะมีแบบรูปภาพที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่หายากมากๆสำหรับคนยากจนนะคะนี่ครับรูปไฮไลท์ที่นี่นะครับ ก็จะมีรูปผู้หญิงเปลือยอกนะครับดังนั้นฟรีนิปเปิลนี่มีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับเหมือนว่าสังคมในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นน่ะแนวคิดการปกปิดตัวนี่ก็มาจากแนวคิดวิกตอเรียนนะครับเหตุผลที่ไทยต้องมาปกปิดตัวนี่ก็เพราะว่าต้องหลีกต้องพยายามไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นนะเอางี้ดีกว่าเพราะว่าฝรั่งเพราะว่าพวกที่มาโคโลไนซ์นะครับเขาเป็นแนวคิดแบบวิกตอเรียนถ้าเราไม่ปรับตามเขาเราก็โดนประมาณนี้บันไดค่อนข้างลื่นนะครับลื่นสำหรับตัวนะตัวใส่ถุงเท้าจะได้ขึ้นชั้น2แล้วจ้านี่เห็นไหมไม้ฉลูเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของเรือนขนมปังขิงนะครับเป็นไม้ฉลูถ้าจำไม่ผิดนี่ไม้ฉลูนี่เป็นไม้ฉลูเดิมปะใช่ค่ะเป็นไม้ฉลูเดิมทั้งหมดจะมีการทาสีใหม่นี่ตรงนี้นะเห็นไหมมีช่องเพดานด้วยนะครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเล่าว่าสมัยกบฏเงี้ยวนี่มีอะไรนะเอาคนขึ้นไปซ่อนข้างบนนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กระแสรองที่มาเล่าทีหลังว่ากลุ่มเจ้าหลวงได้ให้ความช่วยเหลือกับคนไทยนะครับแต่ว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านหลังอื่นเป็นบ้านใครไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่คุ้มเจ้าหลวงนะครับจะเป็นห้องนอนของเจ้าแม่บัวไหลค่ะแล้วก็จะเป็นอีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องนอนของเจ้าพิริยะเทพวงศ์ซึ่งในช่วงนั้นทั้งคู่ก็จะนอนแยกกันค่ะเพราะด้วยภารกิจแล้วก็การงานของทั้งคู่เนี่ยทำให้คู่ต้องนอนแยกกันค่ะนี่เข้ามานะครับก็จะเป็นแบบห้องนอนนะครับของเจ้าแม่บัวไหลนะครับนี่เขาก็จำลองการใช้ชีวิตนะครับก็จะมีตู้ต่างๆมีนี่อ่างล้างหน้าเพราะว่าคุมเจ้าหลวงเนี่ยไม่มีห้องน้ำนะครับเขามีคนมาเนี่ยเห็นไหมมีอ่างน้ำมีข้าทาสบริวารเนี่ยมาเอาน้ำมาให้ทุกวันขับถ่ายก็น่าจะใช้กระโถนแหละนี่ตรงนี้มานี่เป็นห้องนอนของเจ้าหลวงนะครับนี่ก็เป็นฟิลห้องนอนนะครับก็จะมีชุดนี่ตัวบอลเล่าอันนี้นี่เห็นก่อนนี่เห็นไหมมันมีไฮไลท์ตรงนี้ก็คือชุดเนี่ยเป็นเสื้อยันนะครับข้างในก็คือเหมือนประมาณว่าใส่ป้องกันตัวอะไรประมาณนี้ครับตามความเชื่อนี่ห้องกลางเป็นห้องทำงานของเจ้าหลวงค่ะก็จะตกแต่งด้วยเป็นห้องสีชมพูนะคะเพราะว่าเจ้าหลวงเกิดวันอังคารเหมือนมาแกล้งใกล้เขาเลยป้าเชิญแหย่งช้างนะครับแต่ว่านั่งได้กี่คนเดียวเนาะเพราะว่าเขาจะต้องเอาขาลงมาตรงเนี้ยนั่งเอาขาลงมาตรงนี้ก็จะเป็นหมอนอิงเป็นของเป็นหมากอะไรประมาณนี้โซนหน้านี่ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเป็นมุกยื่นออกไปเมื่อก่อนที่เห็นรูปข้างล่างใช่ไหมจะมีบันไดลงไปนี่เขาก็มาทำใหม่เนาะเห็นไหมดูลายฉลุต่างๆเนี่ยของเก่าทั้งนั้นเลยเนาะรวมถึงข้างบนนี่ด้วยนะครับกดอ่านแล้วใช่ไหมสำหรับห้องนอนของเราลูกๆนะคะแต่อันนี้จะเป็นสายตระกูลอ๋อนี่เป็นแค่ลำดับของเจ้าหลวงบดายมันก็บอกไม่มีก่อนหน้า
นี่เป็นเจ้าหลวงนะครับ เจ้าบัวไหลเอ้ยเจ้าบัวถาอยู่ไหนบุมีอ๋อนี่ก็จะมี ก็คืออย่าร้างกันแล้ว อ๋อก็จะมีเนี่ยครับเจ้าหลวงและเจ้าบัวไหลใช่ไหมนี่ก็แล้วก็มีลูกเขาบอกได้เขียนเป็นเส้นเลยอะ งงมากเลยอะมีลูกสาว6 คนลูกชาย1 คนนะครับลูกชายก็คือเจ้าอินแปลงเนี่ยครับผู้ชายเจ้าอินแปลงเนี่ยก็เป็นบิดาของนายโชติแพร่พันธุ์หรือนักเขียนนามปากกาว่ายาขอบนะครับอุ้ยมีรูปให้ดูด้วย ห้องเขาก็จัดเป็นห้องมีห้องนอนด้วยเหรอเธอ แต่ก่อนนะคะไม่มีห้องนอนค่ะเพราะแต่ ครั ก่อบ นนี้น่าจะปูฟูกแล้วก็นอนรวมๆกันมากก อื ว่าม ด้วยจำนวนที่มีลูกสาวมากลูกมากๆค่ะ ก็นอนรวมๆกัน ใช่ค่ะนี่คือลูกสาวทั้ง6แล้วก็ลูกชาย1 คนค่ะ ครับอันนี้ดูเข้าใจง่ายกว่าตุกกี้เยอะเลย ค่ะ เจ้าเวียงชื่นเนาะ ใช่ค่ะ เจ้าเวียงชื่นนี่คือมีประเด็นก็คือหลังจากเหตุการณ์กบฏเงียวนะครับ เจ้าเวียงชื่นเนี่ยซูอีไซด์นะครับหลังเหตุการณ์เหมือนดื่มยาพิษปะถ้าเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักดื่มยาพิษนะครับแต่ว่าที่ไปอ่านวิทยานิพนธ์มาเนี่ยใต้ฟุตโนตเนี่ยเขาเขียนว่ารองทูตต่างประเทศที่อยู่จังหวัดน่านนะครับเขียนฟุตโนตว่าหลังจากเหตุการณ์กบฏเงียวเนี่ยถูกเหมือนประมาณว่าสอบสวนน่ะแล้วก็มันรุนแรงมากจนกลุ่มเจ้านายหลายคนเนี่ยต้องฆ่าตัวตายประมาณนี้นะครับประวัติศาสตร์เมืองแพร่เนี่ยแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในกบฏเงียวเนี่ยต้องบอกว่ามันยังเป็นเหตุการณ์ที่ debatable เพราะว่ามันยังไม่นิ่งอ่ะเมื่อมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์กระแสหลักแล้วเนี่ยดังนั้นมันเลยถูกทิ้งไว้อ่ะถูก left behind อ่ะประวัติศาสตร์กระแสหลักเขาก็เล่าส่วนของเขาไปแต่ว่าก็ทิ้งหลายๆส่วนไว้นะครับดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ไม่มีการค้นประวัติศาสตร์มากขึ้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆเล่ามามากขึ้นนะครับดังนั้นมันก็ยังไม่นิ่งถ้าสยามเล่าสยามก็ต้องบอกว่าสยามดีเจ้าล้านนาเล่าเจ้าล้านนาก็ต้องบอกว่าตัวเองดีหรือว่าประชาชนเล่าประชาชนก็ต้องหาความชอบธรรมให้กับตัวเองในประวัติศาสตร์นั้นๆนะครับผังครอบครัวอันที่3 แต่อันนี้ก็จะแสดงออกมาว่าเขาแต่งงานกับใครแล้วก็มีลูกเป็นใครค่ะ โอเคเริ่มมาจากเจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าแม่บัวไหลนะครับแล้วก็ลูกสาว5 คนใช่ไหมลูกสาว6 คนนะครับแล้วก็มีลูกชาย1 คนนะครับเหมือนว่ามีหลานฝรั่งด้วยปะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงชาลีเทพวงศ์นะครับในห้องนี้ก็แสดงประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่แม่เจ้าหรือเจ้าแม่นะกิจกรรมที่แม่เจ้าบัวไหลนะครับชอบทำก็คือปักผ้าอะไรประมาณนี้ความจริงนี่จะมีผ้าผลงานของแม่เจ้าบัวไหลที่วัดข้างๆเนี่ยวัดอะไรสักอย่างเนี่ยวัดเป็นผ้าของพระสังคีใช่ไหมปักเป็นลายตัวเมืองอะครับเนี่ยครับแม่เจ้าบัวไหลปักผ้าอุ้ยเหมือนเลยอะเขาทำเหมือนมากเลยอะนี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือลานข้างหลังนี่สวยมากเลยเห็นไหมคือเป็นเหมือนบ้านก็คือบ้านคนรวยอะเห็นไหมมีโซนข้างหลังไหมเป็นสวนข้างหลังต้นมะขามตัวนั้นสวยมากเลยอะก็ต้องบอกว่าประวัติศาสตร์นี่มันแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกบฏเงี้ยวเนี่ยในแต่ละยุคสมัยเนี่ยคนก็เอามาใช้ต่างกันเมื่อก่อนการพูดถึงกบฏเนี่ยเป็นอะไรที่รุนแรงใช่ไหมครับแล้วมันเป็นบาดแผลในประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยกบฏในสมัยนี้เนี่ยก็มีการเอาไปใช้ในหมายถึงการต่อสู้อะไรประมาณนี้การต่อสู้ระหว่างชนชั้นนะครับดังนั้นเนี่ยอยู่แล้วแต่มุมมองคนมองอะประวัติศาสตร์ถ้าจะให้เล่านะครับมาทางลงนะครับจะเป็นไม้แผ่นใหญ่มากเลยอะที่อ่านมานี่เขาบอกที่ทำเป็นสีเขียวเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับวันเกิดนะครับสีเขียวนี่โดยช่างชาวจีนใช่ไหมเขาเชื่อว่าหยกเนี่ยมันเป็นของมีค่าและนำโชคนะครับดังนั้นเลยทำเป็นสีเขียวเลยได้เป็นบ้านสีเขียวเมื่อก่อนนี้น่าจะเขียวมากกว่านี้อ่ะแต่ว่านี่ก็ถูกลดทอนไปนะครับเลยทำให้เป็นเขียวประมาณนี้มาตั้งหลักก่อนเพราะว่าแพลนเสียเลยอะโรงแรมเช็คอินได้ต้องบอกว่าครั้งนี้นี่เราลงทุนนะทำให้เหมือนแบบมาเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะครับดังนั้นมีจองโรงแรมไว้แล้วนะโรงแรมนี้เช็คอินบ่าย 2นั้นไปไหนดีเนี่ยไปไหนก็ไปไปกันต่อนะครับทริปลอดเล่พเนจรโอ้ยฮอดโอ้พื้นมันเป็นปูนไงเธออุ้ยลืมมือถือลืมของกันอย่างนี้เลยนะให้เกรดอีกอย่างหนึ่งนี่มองออกไปนะครับมองออกไปจะเป็นอาคารตรงนี้ตอนนี้เป็นโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาคารหลังนี้คือโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่นะครับแต่ว่าทีหลังเนี่ยย้ายไปแล้วนารีเนี่ยเขา
ก็มาตั้งตรงนี้นะครับจริงๆโรงเรียนแห่งแรกจังหวัดแพร่เนี่ยไม่ใช่ตรงนี้หรอกชื่อว่าโรงเรียนเทพพวงศ์นะครับตั้งอยู่แถวข้างในวัดพระบาทอะระหว่างวัดพระบาทกับวัดมิ่งเมืองนะครับเป็นโรงเรียนเทพพวงศ์แต่อาคารนี้น่าจะเป็นอาคารเดิมนะครับเป็นอาคารแรกอะโอ้ยร้อนโอ้เขามีของตรงนี้ด้วยอะก็เป็นของใช้แบบฝ้ายปะอิฐฝ้ายแล้วก็มีปั่นฝ้ายอะไรประมาณนี้อุ้ยอันนี้นี่ดูออกไหมไว้ทำอะไรเอาไว้ซอยยานะครับซอยยาก็คือเอาไว้หั่นใบยาสูบอะให้มันเป็นเส้นแล้วค่อยเอาไปตากเขาเอาใบยาสูบครับมาม้วนให้เป็นท่อนใหญ่ๆเลยแล้วก็มายัดตรงนี้ให้มันผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอามันจะมีมีดซอยยาก็คือเป็นใบใหญ่ๆเลยแล้วมาตัดให้เป็นเส้นนะครับนี่มาดูห้องเมื่อกี้นะครับที่เราดูจากข้างบนอะที่มันมีช่องข้างบนอะแต่ว่าเดี๋ยวหาช่องก่อนนะช่องอยู่ไหนนี่ไงนี่อุ้ยมันถ่ายยังไงให้เห็นวะนี่นะครับก็จะมีช่องเมื่อกี้อ่ะนี่แอบเปิดได้น้ำมันท่วมเนี่ยเห็นไหมแสดงว่ารอบที่แล้วน้ำมันถึงตรงนี้เห็นไหมเห็นระดับน้ำไหมครับนี่นะครับเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งไม่ยอมรับอำนาจศาลไทยนะครับจึงเกิดสนธิสัญญาบาวริงในสมัยก่อนอุ้ยมีตัวเขียนด้วยอ่ะเพราะว่ากฎหมายสมัยก่อนเนี่ยมันลงโทษแบบเนี้ยแล้วก็มีหลักการตัดสินที่มันยังไม่เป็นเหตุเป็นผลหรือว่าไม่มีหลักการแน่นอนนะครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ต้องมีสนธิสัญญาบาวริงคนในบังคับไทยต้องขึ้นศาลไทยคนในบังคับอังกฤษต้องขึ้นศาลอังกฤษนะครับและสนธิสัญญาบาวริงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกบฏเงียวนะครับต้องเล่าว่ากบฏเงียวคำว่าเงียวนี่ก็คือเป็นคำที่คนล้านนาเนี่ยหรือคนภาคเหนือเนี่ยใช้เรียกกลุ่มไทยใหญ่นะครับเรียกว่าเงียวด้วยสภาพของรัฐเนี่ยมันไม่ใช่รัฐที่แบ่งชัดเจนแล้วก็มีขอบเขตชัดเจนการที่จะข้ามระหว่างประเทศเนี่ยไม่เชิงประเทศดิเขายังไม่เป็นประเทศการที่จะข้ามไปในแต่ละดินแดนเนี่ยมันข้ามได้โดยง่ายจะไปก็ไปเลยไม่มีเขตแดนแน่ชัดนะครับดังนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่ข้ามไปข้ามมาก็คือมีไทยใหญ่เนี่ยมาค้าขายส่วนมากนะกลุ่มเงี้ยวจะมาค้าขายเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงลัดฉานกับล้านนาเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันและไปมาหาสู่เนี่ยง่ายกว่าไปสยามอีกด้วยซ้ำเพราะการเดินทางไปสยามเนี่ยมันยากเนาะกว่าที่จะไปถึงแต่ว่าถ้าให้ขึ้นไปทางเหนือเนี่ยจะง่ายกว่านะครับกลุ่มพ่อค้าพวกนี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจากการค้าระหว่างชายแดนล้านนากับลัดฉานก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าเดิมอยู่แล้วที่เขามาทำการค้าขายผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับเล่าปูไกลมากเลยอ่ะพอมีสนธิสัญญาบาวริงเกิดขึ้นเนี่ยเงี้ยวนี่ก็อยู่ในบังคับของอังกฤษนะครับแล้วก็ล้านนาเนี่ยก็จะอยู่ในบังคับของไทยดังนั้นการข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันก็จะยากขึ้นแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยพอมีการทำให้เป็นรัฐสมัยใหม่เนี่ยรัฐมันเลยเป็นอีกแบบนึงอ่ะมันต้องมีขอบเขตแดนชัดเจนการข้ามไประหว่างเขตแดนมันเลยยากขึ้นนะครับก็จะต้องมีใบอนุญาตข้ามเขตแดนอย่างสมัยเรานี้ต้องมีพาสปอร์ตใช่ไหมตั้งแต่สมัยที่มันไม่มีกลายเป็นว่าถูกจำกัดแล้วไงก็กลุ่มที่เสียผลประโยชน์ก็คือกลุ่มที่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยค้าขายข้ามไปข้ามมาเนี่ยก็จะเสียผลประโยชน์ใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็หนึ่งละนี่นะครับคุ้มเจ้าหลวงก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ฟ้าถือว่าเป็นใจไหมท้องฟ้าก็สวยอยู่นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันคอนเซปต์วันนี้นะครับก็คือแบบไปแบบเดินอ่ะเมืองแพร่อุ้ยซื้อน้ำก่อนเอาอย่างดีมีร้านขายข้างหน้าพอดีนะครับเนี่ยพิพิธภัณฑ์คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยรั้วนี่เขาจะทึบขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าเขามาทำตัดครึ่งอ่ะแต่ก็ดีนะจะได้เห็นวิวนี่เห็นไหมมันจะได้เห็นวิวแบบนี้พอมาเห็นป้ายนี้นึกขึ้นได้เพราะว่ามันมีวัวให้หมามันมีเรื่องเล่าประมาณว่าอะไรนะมีผีทอผ้าใช่ไหมความจริงนี่ตั้งแต่ที่ฟังมาตั้งแต่สมัยก่อนนะไม่มีเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เพิ่งมีมาเล่ากันหลังจากที่มีละครเรื่องรอยไหมนะนึกขึ้นได้เพราะอะไรเพราะว่าในละครเขาทำป้ายข้างหน้าเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้านี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์คุ้มเจ้าหลวงนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีนะโอ้ยแดดฮ้อนจนขอลบแดดตัวด้วยครับนี่เห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นกำแพงสูงนะแต่พอเริ่มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเขาก็นี่ไงตัดกำแพงครึ่งนึงเนี่ยดีเลยนะสแกนจ่ายได้ก็ครับหรือว่าอ๋อครับหลายคนอาจจะงงตอนนั้นที่ไปเที่ยวพม่าที่ต้องใช้เงินสดอ่ะ
มาคิดทีหลังแล้วว่าทำไมตอนนั้นถึงงง เพราะว่าตอนอยู่ไทยเนี่ยเราใช้สแกนจ่ายจนเคยชินดังนั้นเวลาเราไปเจอแบงค์เยอะๆแบบนั้นเรายิ่งงงไปใหญ่เลยน่าอายมากเลยเนาะอันนี้บอกเลยนะแบบ5 บาท10 บาทนี่กระจายนะเป็นโอนเนี่ยนะตะไดครับ ก็30 บาทครับ 30 บาท แดงมะนาวโซดานะ30 บาท โอ้ยร้อน วันนี้แดดจัดเลย ร้อน ทุกวันยังไม่ร้อนอย่างนี้นะวันนี้ร้อนมาก ตะวานี่ยังฝนตกอยู่เลย ตะวายังฝนตกอยู่ยังมีลมมี ตะวานี่ใจเสียเลยทันฝนตก อันนี้กลแล้วมันก็ครับ ตอนแรกนี่นึกว่าจะเขินนะเวลามาถ่ายแล้วคนเยอะอะไรเงี้ยสรุปไม่มีคนเลยจ้าเงียบเหงามากมาเพี้ยวแพร่กันนะจะบอกว่าอึ้งก็อึ้งคือไม่มีคนแล้วก็สรุปไปรถคันนั้นไม่ได้อึ้ง2เพราะว่าความจริงเราแพลนมาว่าเราจะไปนั่งรถเที่ยวก่อนใช่ไหมจบอุ้ยใครโทรมาฮัลโหลอยู่ตังใด เมนติคือไปเลยอีผมมีไหนคือเอลเลยอีอึ้งจนไม่ได้เราต้องเที่ยวสิพี่แชมป์แล้วตะกี้ไปเข้าไปใกล้เป็ดละออนมาอาสาน้องกูก็ถามหนูเฮียนหนูเฮียนปีอย่างละอีเขาบอกมโฮกเจ้าพี่ลี่อีแล้วใครเป็นครูหนูครูตอกแตกเจ้าทายหูกูไปเหียเดี๋ยวพี่ตอกแตกกับใครอย่าเฮิดเฮ้ยมึงแปะยางแคบเลยอ่ะ